สวัสดีครับพบกับช่องเออีกแล้วนะครับนะวันนี้มีไอเดียหนึ่งนะครับเป็นไอเดียการจัดเก็บอุปกรณ์นะครับนะอุปกรณ์เครื่องครัวนะครับนะแบบประหยัดพื้นที่นะครับนะนั่นก็คือตัวรางนะครับเป็นรางอเนกประสงค์นะเรามาเริ่มทำกันเลยครับเริ่มแรกก็ต้องตัดไม้ก่อนเลยครับนะก็ตัดไม้ตามขนาดที่เราคิดไว้นะครับความลึกความกว้างของตัวซิงค์ของเรานะครับตัวเชลฟ์นะว่าต้องการยาวกว้างขนาดไหนนะครับจากนั้นก็ไม้ที่ได้นะครับนะเอามาเจาะนำไว้ก่อนนะครับต้องเจาะนำนะครับไม่เจาะนำมันจะแตกนะเพราะกะขนาดตะขอนะครับนะอันนี้ผมกะคร่าวๆเอาเองนะครับว่าจะใส่สักกี่อันอะไรประมาณนี้นะครับง่ายดายครับไอเดียนี้ง่ายๆเลยนะครับอันนี้ก็เจาะนะครับเจาะนำไปนะครับแล้วก็เอาตะขอนะครับมาบิดนะตะขอเนี่ยต้องง้างเปิดปากมันนิดนึงนะครับเพราะถ้าไม่ง้างเปิดปากเนี่ยเวลาคล้องหูหม้อคล้องอะไรพวกนี้มันจะคล้องไม่ค่อยได้นะจะคล้องยากครับจากนั้นเอารางสไลด์ครับตัวหนึ่งนะก็ขนาดตามความต้องการเลยครับจะยาวสั้นแค่ไหนนะแล้วก็ยึดมันด้วยน็อตนะครับตะปูเคียวนะครับก็จะได้มาประมาณนี้นะครับติดตั้งตัวหูคล้องให้เรียบร้อยนะครับจะเอาขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็แล้วแต่เราเลยนะครับนะแต่ผมแนะนำให้เป็นใหญ่ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าของอุปกรณ์ได้ง่ายกว่านะพวกหูหม้ออะไรพวกนี้บางทีถ้าเล็กนะมันใส่ไม่ได้นะครับมันจะติดไปหมดนะจากนั้นยึดครับยึดกับตัวติดกับตัวเคาน์เตอร์ครัวนะครับตรงนี้เนี่ยผมทำก่อเคาน์เตอร์เป็นตัวอิฐมวลเบานะเพราะฉะนั้นเจาะง่ายครับอิฐมวลเบาใช้สว่านธรรมดาเจาะเอาก็ได้ครับแต่ถ้าใครทำเสร็จแล้วพวกบูกระเบื้องอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับนะตัวนั้นต้องใช้สว่านดีๆนะครับเจาะอีกทีหนึ่งนะวิธีเจาะก็มีหลายคลิปนะครับที่ผมทำไปแล้วนะครับก็เคล็ดลับง่ายๆเลยก็คืออย่าเพิ่งเจาะกระแทกนะเจาะให้มันเจาะแบบธรรมดาให้เลยตัวกระเบื้องไปก่อนนะเนี่ยนะครับแล้วก็ติดตั้งครับติดตั้งเข้าไปเลยปั๊บนะอันนี้ก็ชักเข้าชักออกได้เลยครับเวลาจะใช้งานก็นะเราสามารถชักออกชักเข้าได้นะครับไว้แขวนอุปกรณ์หม้อพวกหม้อเบาๆอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าหม้อพวกหนักๆเป็นเหล็กเป็นอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้มันตัวที่ยึดนะครับตัวรางไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะไม่แนะนำเลยนะครับนะถ้าเป็นงานเบาๆโอเคเลยครับสำหรับอุปกรณ์ในคลิปนี้นะครับนะสามารถหาซื้อได้ใน Shopee เลยนะครับขอบคุณครับ